ไม่กินชวน พี่อร่อยไหมครับ ฮะ อร่อยไหม อร่อยค่ะ อร่อยนะ Sabi tinanong ko kung masarap. Oh, may poด้วยครับ ค่ะ ปูอัดใช่ไหม ปูอัด อ๋อใส่ปูอัดด้วย มาทาน Yan guys, so bili tayo ng sa pinaka-popular na Thai street food na dessert dito sa Thailand. Ano yung Tokyo,ใช่ไหมพี่อันนี้อะไรอ่ะ ครับโตเกียว Tokyo. ครับโตเกียว Yan. 10 baht, isang piraso, 10 baht guys. Tokyo. เราพูดอังกฤษไม่เป็นเกียวโตเกียว Alay, punta tayo dahil na kini. Ayan. Niluluto ni ate. ไม่เป็นพูดไม่เป็นนิด Kaya ito sa favorite ko na Thai dessert guys, Tokyo. Para siyang pancake. นี่ใส่ไข่ไหม ไส้อะไรอ่ะ ไข่หรือว่าเอาไส้กรอก ไม่เอาไส้กรอกธรรมดา ไม่ได้ไม่ได้เลยวะใส่ไก่นะ ได้Itlog pugo pa. Sipag na natin. Guys, try nyo to pag nasa Thailand kayo. Yan, tinatawag nilang Tokyo. Tandaan mo na siya, yan natuto ka na naman. Masarap, isa sa paborito kong Thai dessert, Thai street food na dessert.อร่อยไหมกดชวนไม่กินชวน พี่อร่อยไหมครับ ฮะ อร่อยไหม อร่อยค่ะ อร่อยนะ อร่อย Sabi tinanong ko kung masarap. Oh, may poด้วยครับ ปูอัดใช่ไหม ปูอัด อ๋อใส่ปูอัดด้วย ปูอัด ถ้าใส่อะไรนะเป็นใหญ่ๆเท่าไหร่นะ 20 บาทไม่ต้องว่าใส่ไปแล้วถามทำไม จริงยังไม่เป็นไร โอเค โอ้ยบทจะปวดแล้ว Babalot to ni ate. อ๋อโอเคไม่เอาไม่เอา Pag special guys, 20 baht yung malaki. Ayan, piset. Ayan. Pag regular na ganyan, 10 baht lang guys. แล้วคุณยายแป๊บหนึ่งนะ ใส่อะไรอ่ะ มายองเนสอร่อยอร่อย อ๋อใส่ mayonnaise เหรอ อร่อย อ๋อyanใน mayonnaise daw siya อร่อยนะอยู่ข้าวเลยพี่อยู่ข้าวน่ากินจังเลยได้ดีโอ้ยังค่ะเดี๋ยวแป๊บหนึงนะคะคุณยายจำคิวนะ เย้ เดียวไม่เดียวมียิน ใช้ตังแล้วนะพี่นะ จ้าจ้ะ Ayan. Tapos na kap. ครับฝากด้วย